ทุกคนตอนนี้นะคะคือมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นตอนแรกอ่ะเขาก็นั่งรถมากับเลขากำลังไปซูเปอร์อยู่ดีเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกหลุมอ่ะแบบพึบเขาก็เลยถามเลขาว่าตกหลุมหรอสรุปแล้วคือรถเฉี่ยวนะคะจะให้ดูสภาพนี่นะคะเป็นสภาพรถที่ดูเฉี่ยวก็หนักอยู่นะทุกคนดูดิ ชาวโอชิทั้งหลายอย่าลืมกดสมัคร Membership นะครับจะมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นมากมายเลยตัวนี้กดเลยทุกคนครับอย่าเพิ่งล้างรถเสร็จนะดูผมต้องเป็นไอวะเนี่ยล้างเสร็จหมาแล้วเอาจริงๆนะยังล้างไม่ดีพอเนี่ยแต่ผมบอกเขาว่าช่างเถอะล้างแค่ไหนแค่นั้นก่อนเพราะว่าต้องรีบไปรับจุมม่าก่อนนะว่าคอมันเป็นอะไรดูหลักฐานว่ายังล้างไม่เสร็จดีนะทุกคนค่าทีมยังติดเป็นก้อนอยู่เลยทำไมต้องรีบไปรับจุมม่าก่อนเดี๋ยวมันจะรอนานทุกคนผมตกใจมากนะตอนที่แบบว่าจุมม่ามันโทรมาว่ารถชนอะไรก็มันล้อเล่นแล้วว่าเฉียวหน่อยๆเว้ยแต่มันส่งรูปมาดูปุ๊บอะดูรูปเป็นเสือนะฮะตกใจตอนนี้รถเลขาก็กำลังเรียกประกันนะฮะเป็นไงล่ะอยากออกไปแบบไม่มีผมเป็นไงแกออกไปแบบไม่มีชั้นจะเป็นไงเห็นไหมชีวิตแกมันต้องมีชั้นเป็นตัวนำโชคไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะโดนชนคือปกติเลขาเราขับรถค่อนข้างเก่งมากครับไม่คิดว่าจะชนอาจจะเพราะว่าขับรถตัวเองด้วยก็เลยแบบว่าสวิตช์สวายหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ตั้งใจเดี๋ยวก็ต้องมาฟังจุม่าเล่านะผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ดูจากภาพมันน่าจะแบบแย่งกันเข้าให้ดูนะเหมือนกับว่าแย่งกันเข้าเลนจะเบียดเลนกันอ่ะเพราะมันโดนทั้งข้างทั้งคู่ไงแต่ดูแล้วฝ่ายเราอาจจะผิดนะครับเพราะว่าของเขาโดนชนถี่ข้างๆใช่ป่ะล่ะแต่ของเราโดนข้างหน้าแปลว่ารถเขาน่าจะเบียดมาเลนกลางก่อนเราแล้วเราไปเข้าทีหลังผมคิดว่าทางประกันอะไรเงี้ยน่าจะมองว่าเราผิดเป็นฝ่ายผิดอะไรแต่ถ้าดูแบบว่ารถเลขามีประกันไหมไม่มีก็ไม่น่ามีอะไรต้องห่วงนะครับให้ประกันชั้น 1ก็สบายโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุม่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ประกันมาแล้วนะคะเขาก็กำลังถ่ายรูปสภาพรถอยู่ค่ะวันนี้เขากำลังคุยกันอยู่นะคะว่าแบบมันเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมแบบเฮ้ยเห็นพี่อาจุม่าแล้วชนทำไมผมแบบไม่ตกใจดูแบบไม่กระวนกระวายขนาดนั้นต้องบอกเลยครับว่าผมเป็นคนที่แบบว่าใจเย็นนะฮะแล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนครับไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นหรือเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น1ครับตั้งสติให้ดีอย่าไปตกใจกระต่างหรือใจร้อนถ้าเกิดคุณใจร้อนคุณทำอะไรได้ไม่ดีหรอกคุณต้องใจเย็นๆแล้วใช้หัวคิดให้ดีก่อนจากที่ผมประเมินเหตุการณ์นะครับก็เลยถามจุม่าแล้วว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างเจ็บไหมไม่เจ็บดูจากรูปที่ส่งมาแล้วก็โอเคถ้าเกิดเฉียวแค่นี้ก็คงไม่ได้มีอะไรเจ็บอะไรกันก็ถือว่าปลอดภัยโอเคทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายนะเข้าไปว่ากันต่อตามนู้นอันนี้เราแค่ทำใจให้สบายชิลๆรีแลกซ์แล้วค่อยๆขับไปใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับถ้าใจร้อนปุ๊บคุณอาจจะขับไปชนเป็นอุบัติเหตุเพิ่มอีก1 คนก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆชิลๆคิดว่าจิบอัฟเตอร์นูนทีอยู่เฮ้ยจะเปลี่ยนทำไมเฮ้ยใจเย็นฮัลโหลใจเย็นกูต้องใจเย็นด้วย A few minutes later ทุกคนครับจู่ๆเมื่อกี้อาจุม่าก็โทรมานะครับบอกว่ารถเลขาเนี่ยประกันเพิ่งหมดแล้วลืมต่อนะฮะก็เลยแบบว่าโคตรซวยเลยนี่คือเลขาต้องไปสอนอนะครับตอนนี้เพราะว่าไม่มีประกันเลยต้องไปเคลียร์ที่สอนอส่วนอาจุม่าอยู่คนเดียวแรกผมก็ไม่ได้กระวนกระวายเท่าไหร่หรอกแต่พออาจุม่าอยู่คนเดียวผมเริ่มกังวลละผมต้องรีบละเป็นห่วงแล้วเนี่ยไม่อยากบอกเลยมันได้ใจไม่เป็นห่วงมันหรอกพูดอย่างนั้นแหละห่วงทำไมแต่งตัวอย่างนั้นบอลเป็นใครกล้าอยู่มันหรอกก็จะคิดว่ามันเป็นกระโปรงก็ได้ก็ติดไฟแดงฮะดูวันนี้ก็จะถึงแล้วติดทุกไฟแดงนะครับผมรถติดมากประมาณ5 ทีครับติดไฟแดงนางบอกให้เขารออยู่ที่ปั๊มน้ำมันตอนนี้อยู่คนเดียวเมื่อกี้นะคะที่เขาคุยเขาบอกว่าตำรวจเขาต้องเป็นคนตัดสินนะคะว่าใครถูกใครผิดเพราะเมื่อกี้มันตกลงกันยากว่าใครถูกใครผิดเพราะว่ามันเข้ามาด้วยกันทั้งคู่เลยอย่างเงี้ยค่ะประกันเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าใครถูกใครผิดก็ต้องไปสอนอนะคะใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนปั๊มนี้ใช่ไหมอยู่ไหนนะแต่งตัวกะโหลกกะลาหน่อยวะเนี่ยเพราะจะเจอเป้าหมายนะครับคนที่แต่งตัวแบบกะโหลกกะลนี่รองเท้าแตะพิตตี้รองเท้าแตะวิ่งมาแตะไกลเลยเชิมมากวันนี้เฮ้ยแกเป็นอะไรเปล่าอ่ะพี่ใช่อะไรต้องใส่แกคิดว่าฉันจะปืนหรือไงเป็นไงเจ็บปะเนี่ยเฮ้ยเจ็บไหนวะเนี่ยเจ็บไหนวะไม่เจ็บนะทุกคนเมื่อกี้นะคะตกใจมากเลยตอนแรกเขานึกว่าแบบตกหลุมอยู่มันเป็นไงมันแบบดังคึกไม่ว่าเลยขาตกหลุมมันดังมากเพราะว่าเลยขาก็เงียบแล้วก็บอกว่าเปล่าพี่รถเฉี่ยวเลยขาตอบแบบใจเย็นๆอย่างนั้นเลยมันตอบแบบนิ่งๆเลยตอบแบบนิ่งๆเลยขาไม่ใจเย็นใช่ไหมใช่เย็นมากตอนแรกนะคะเลยขาอยู่เลนนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นเลนกลางที่เกิดการชนแต่อีกคนอยู่เลนนี้อีกคนก็เหมือนกำลังซ้ำมาอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังเราอย่างงี้เลยขาก็มาอย่างงี้
แต่เลขาเป็นคนไปชนเขาใช่ไหม เลขาบอกว่าไม่เห็นอะบอกว่ามันเหมือนการออกมาพร้อมกัน2 อันแต่ว่าเขาอะบอกว่าเขาออกมาแล้วครึ่งคัน ตอนนี้ก็เลยเกิดการไม่ตรงกันอะ แล้วคนนั้นเขาไม่มีประกันเหรอ เขามีประกันแต่ว่าเลขาไม่มีเขาก็เลยบอกว่าถ้าเลขาไม่มีประกันอะต้องไปสอนอเขาก็งงเหมือนกันเรื่องนี้เขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน คือถ้าเกิดเขามีชั้น 1จริงๆแล้วเขาก็กลับบ้านได้เลยแหละแต่ว่าไอ้คนที่เป็นประกันอ่ะน่าจะมาเคลียร์ให้เองที่สอนอเพราะคนที่เป็นประกันอ่ะเขาจะมาเอาผิดเอาเงินจากเลขาเราไว้นี่คือการทำงานของประกัน อะไรเนี่ยที่มาเป็นห่วงฉันเหรอ ใช่เป็นห่วงแกมากเลยนะเพราะว่าบัตรเครดิตของบริษัทอยู่ที่แกนี่ไงคืนมาโอเคไปไหนก็ไปแล้วเลขาประกันหมดพอดีเนี่ยนะ หมดพอดี นี่ไงทุกคนเห็นไหมการใช้รถอะเราต้องดูดีๆนะผมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าเกิดเราไม่คอยจำว่าเฮ้ยอันนี้หมดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือบางทีประกันเขาไม่โทรมาเตือนเราปะเดี๋ยวเขาโทรแต่ว่าเลขาไม่ซื้อ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเขาบอกเพิ่งหมดเอง ยุงจับยุงได้อุ๊ยฉันฆ่ายุงต่อหน้ากล้องจะโดนดราม่าฆ่ายุงไหม ไม่รู้ เนี่ยล้างรถเขายังล้างไม่เสร็จเลยหรือว่าเขาลงไว้ จริงเหรอ ยังไม่ทั่วเลยใช่ไหมเอามาก่อนเลยผมไม่ต้องล้างค่าล้างรถเราต้อง แล้วไงต้องกลับไปล้างใหม่มั้ย 900 กว่าก ลับไปแว็กใหม่มั้ย ไม่ต้องแล้วไม่เป็นไรหรอกคันนี้ใช้งานบ่อยแล้ว มันแบบเป็นเหตุที่แบบไม่คิดว่ามันจะเกิดอะคือปกติต้องบอกก่อนนะคะว่าเลขาเป็นคนขับรถเก่งมาก ไม่ว่าใครมานั่งด้วยจะชมตลอดเลยว่าคนนี้ขับรถเก่งมาก ประกันบอกว่าผมไม่ใช่เป็นคนตัดสินให้ทางตำรวจตัดสินว่าใครผิดใครถูกกันแน่ เพราะตอนเนี้ยความเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็เขาขอดูกล้องหน้ารถด้วยเลขามีกล้องหน้ารถ ถ้าเกิดดูจากบาดแผลที่รู้ไปถ่ายมา เหมือนกับว่าคันนั้นอ่ะเขามาก่อน เพราะว่าเลขาเราอ่ะมันเป็นแผลข้างหน้ารถไง แผลของคันนั้นอ่ะมาดูข้างๆเพราะคันนั้นเขาถูกอ่ะดิแต่ก็ไม่แน่นะคือเลขาเราอาจจะมาก่อนแต่ไอ้นั่นอ่ะมันมาแทรกที่หลังก็ได้ก็เป็นไปได้ เหมือนแต่มาเร็วกว่า มาปาดไงแล้วแบบไม่พ้นอ่ะแล้วก็หยุดเลย เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขาก็ขับเร็วเหมือนกัน ตกใจไหมพี่ ตกใจดิตอนแรกนึกว่ารถตกหลุมปึ๊กอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องถ้าได้บัตรเครดิตคืนแล้วไม่เป็นไรนั่นคันนั้นอย่าโดนอีกคันเนี่ยจะมันแซงนะไอ้อย่าโดนอีกคันเนี่ยไอ้คันนี้อีกคันเนี่ยเดี๋ยวมึงจะโดนอีกคันเนี่ยแล้วเนี่ยมันอยากหัวร้อนไงให้อารมณ์ดีๆใจ ใจ เย็น เย็น เนี่ยแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าที่สตูเราเป็นไงบ้างไม่รู้ทิ้งลูกค้าไว้เนี่ยตอนแรกฉันคุยงานลูกค้าอยู่ก็ตกใจไงแล้วก็รีบออกมาจากสตูเลยเนี่ยตอนนี้ทิ้งบ้านไว้เนี่ย ๆทิ้งบ้านกับลูกค้าไว้ ใช่สักพักแมวหาย เอ้ย บ้านหาย ไม่ใช่เลย ไม่หรอกกล้อง CCTV ติดทั่วบ้านเห็นหมดเลยเขาเป็นห่วงไงเพราะแบบมันก็น่าเกลียดอะทิ้งให้เขามารอนานแล้วเนี่ยรถติดมากนะเขาจะออกมาเสร็จอะนี่ชั่วโมงนึงยังไม่ถึง จริ เล ง ย ค่ะขยับเป็นเตาเลย แต่ก็หวังว่าเขาจะเข้าใจแหละเพราะว่ามันอุบิเหตุจริงๆแล้วมันเป็นอุบัติเหตุอะ เอาจริงป้าตอนที่น้องบอกว่าน้องประกันหมดใช่ป่ะเขาเชื่อเลยนะว่าเรื่องแบบว่าประกันหมดแล้วเกิดเรื่องไม่ดีอ่ะมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ประกันมันเหมือนยันอะที่ติดตัวเราไว้อะแบบยันป้องกันอะเพราะว่าเขาอะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับอันเนี้ยช่วงนั้นนะคะประกันสุขภาพเขาหมดแล้วทีเนี้ยเขาต้องนอนโรงพยาบาลอะแต่พอตอนที่เรามีประกันอยู่อะเรากลับไม่เป็นอะไรเลยมันเหมือนเป็นยันติดเอาไว้เลยว่าห้ามมาทำร้ายเรานะอะไรเงี้ยอาชีพนะคะมีประกันก็ใช้คุ้มทุกอันนะคะ แต่ฉันไม่เคยขับรถชนนะนอกจากปอร์เช่คันนั้นนั่นแหละที่แท็กซี่มันปาดหน้ากูก็หายไป ใช่แล้วทันก็ไม่เอาเรื่องด้วย พูดแล้วยังแบบขนลุกอยู่เลยอะปกติเขาก็นั่งรถเลขาหลายรอบแล้วนะ แต่อยู่ดีๆวันเนี้ยเขาอะก็ทักเลขาว่ากล้องวงจรที่ติดหน้ารถอะเจ๋งเนาะแบบมันดูไม่ห้อยเลย มันยังใช้ได้อยู่เปล่า แล้วก็คือมันได้ใช้วันนี้จริงๆอะขนลุกเลยอะไม่เคยทักเลยนะคะ อยู่ดีก็ไปทักยังไม่หมดค่ะ เขาก็บอกเลขาด้วยนะว่าแบบเฮ้ยขับเก่งเนาะ ไม่เคยชนเลยใช่ไหมเลขาบอกไม่เคยค่ะ เหมือนกลายเป็นการทักเพื่อให้ระวังเลยอะแล้วมันก็เกิดขึ้นเลยอะงงมาก 1 hour later. ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราลองโทรหาเลขาก่อนฮัลโหล ค่ะ เป็นไงบ้าง โดนปรับพี่ สรุปเราผิดเหรอ ใช่เราผิดแล้วแหละเพราะว่าเขาเข้ามาก่อนเนี่ยแต่เขาไม่ได้เอาเรื่องอะเราไปเคลียร์กับประกันเองอีกที อ๋อโดนปรับเท่าไหร่ 400 400นี่คือผิด ผิดจราจร อืม แต่เรื่อง ค่าเสียหายเหรอ อย่างเงี้ยก็คุยกับการเคลียร์กันเนี่ย ก็คือไงคือเราต้องเสียตังค์อีกป่ะเนี่ย ใช่แล้วต้องเสียตังค์อีก ให้ประกันเหรอ เอารถไปซ่อมก่อน อ๋อประกันมันจะมาเรียกเก็บ ใช่เรียกเก็บ โอเค เป็นไงล่ะไม่ยอมต่อประกัน ต้นหมดอ่ะพี่ โอ้โหวันนี้เนี่ย ไม่มีอะไรนี่แล้วเดี๋ยวคงต้องเอาไปต่อ เห็นจุมาบอกเพิ่งพูดเรื่องไอ้นี่ไม่เหรอวะเรื่องกล้องวงจรรถปะเพิ่งพูดกันก่อนไปไม่เหรอโอ้โห หนูตอนแรกก็เป็นฟิลแบบไม่อยากขับรถเท่าไหร่เดินเนี่ย อ๋อรถเราก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม ใช้ได้ แต่รถเขาดูแล้วไม่ค่อยเสียหายอะไรมากนี่แค่ทำสีเองวะ ใช่อาจจะแค่ทำสีแต่ว่ามันมีรอยบุบอยู่ในตรงประตูรถเขาตีประมาณ20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าเขาไม่ได้ใช้ประกันชั้น1อะดิทางเนี้ย ชั้นหนึ่ง หรอแต่เขายังต้องไปสอนอด้วยกันเนี่ยนะ ใช่ เพราะว่าหนูไม่มีประกันไง อ๋อ แล้วมันหาคนผิดไม่ได้
ก็เลยไปสน.ถ้าแบบว่าเขาจะเอาผิดอะไรเงี้ยก็ขึ้นศาล ไปโชคดีที่มันยังไม่เป็นเรื่องเยอะแยะ เขาคงไม่อยากเสียเวลาพี่ เนี่ยแล้วต่อประกันไว้ซะนะเว้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้โชคดีไปทำบุญซะแล้วขับรถอย่าขับเร็วนะเองอย่าขับเร็วทุกครั้งเลย โอเคค่ะพี่ โอเคโชคดีเจอกันก็คุยกับเลขาเรียบร้อยก็คือรถยนต์อ่ะผมว่าบางทีทำประกันไว้มันก็น่าจะคุ้มนะผมว่าประกันชั้นหนึ่งของรถโตโยต้าทั่วไปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นกว่าๆว่าไม่ถึง 20,000 มั้งใช่ไหมแต่นี่นะครับค่าซ่อมเนี่ยไปชนเขาทีเนี่ยแค่ค่าซ่อมของเขาอะเขาตีเราไปตั้ง 20,000 กว่าแล้วอะแต่ยังไม่รวมค่าซ่อมของรถตัวเองอีกใช่ปะล่ะบางทีอะประกันก็สำคัญนะเนี่ยก็อย่างรถของเราเนี่ยก็ทำประกันชั้นหนึ่งไว้หมดเลยถ้าเกิดเราชนครั้งหนึ่งอะมันก็สบายใจที่แบบไม่ต้องมาจ่ายหนักหรือต้องมาเครียดเรื่องเฮ้ยจ่ายนู่นจ่ายนี่หรือไปทำเรื่องให้มันยุ่งยากนะเอาแบบว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับการขับรถเนี่ยก็ขับกันให้ระมัดระวังเข้าใจว่ารถสมัยเนี้ยรถมันติดมากจราจรมันติดขัดโคตรทุกคนก็แบบอยากรีบกลับบ้านไปทำธุระของตัวเองแหละแต่ว่าความรีบของพวกเรานั้นอะบางทีมันก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนได้เพราะอย่างเงี้ยก็ถือว่าโชคดีเลขาก็ไม่ต้องเศร้าไปหรอกคิดซะว่าดีที่ไม่เจอยิ่งกว่านี้เนาะอันนี้ฝากถึงเลขาถ้าเองดูอยู่นะจำไม่ดีนะเองอะชอบขับรถเร็วนะขนาดขับรถของบริษัทเองก็ขับฟิวฟุดถึงมันไม่ชนวันนี้มันอาจจะชนวันอื่นก็ได้แต่รถกูมีประกันเนี่ยประเด็นคือวันนี้ก็ดีใจนะที่วันนี้แบบไม่มีใครบาดเจ็บทั้งอาจุมาและเลขานะครับแล้วก็กรณีคนนั้นไม่มีใครบาดเจ็บเพื่อนร่วมทางในท้องถนนก็ไม่มีใครบาดเจ็บก็ถือว่าโชคดีไปถึงแม้ว่าเราจะต้องเสียหายก็เสียตังค์ก็ตามแต่ก็หลายๆอย่างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แฮปปี้กันดีนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดซับสไครต์ให้ผมแล้วก็กระดิ่งติ่งหูด้วยอย่าลืมกดไลค์นะรูปไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนได้รู้อีกแล้วนะวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย